สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พ่อกันดีขึ้นเก่าน่าจะเนาะก็สองน้องนิ้งพาเลาะน่าจะมีดอกเนาะพาเลาะโคกเลาะปลาอีกขึ้นเก่าจ้าพี่น้องเขาปลาหาเห็ดมาพออันน้องห้องใต้ดินน่าจะเนาะกระซิมาคุดน่าจะเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้าพี่น้องนี่น่าจะควยเพิ่นควยน้องห้องใต้ดินจ้ะเดี๋ยวน่าจะควยเพิ่นนะควยใหญ่ดิถุงยางจะพี่น้องกล้วยเพิ่นพี่น้องพ่อก็กล้วยเพิ่นปลาหลายกล้วยจิตรอจ้ะกล้วยน้องห้องใต้ดินเนาะซับมนทำพี่น้องเลยใส่แตกออกโอ้ยยุ่งหลายแต่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดตะไคร้แล้วจ้ะเดือซีกหนึ่งจ้ะคือกินนะจ๊ะนะตะไคร้จ้ะจัดหน่อไม้พี่น้องพ่อหน่อไม้จะเอาหน่อไม้จ้าแหนงเนาะไอ้คนเต็มเลยจ้ะพี่น้องไปแกงนะจ๊ะเนาะเอาตัวน้อยนะจ๊ะเนาะตะไคร้จ้ะพี่น้องเห็ดไข่เขาเห็ดนาแหละจ้ะพี่น้องนาแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ
พี่น้องสีเนี้ยเอาตัวเนี้ยลองให้เนี่ยตะไคร้ดอกน้อยจ้ะลองจะเที่ยวเหลืองจะเที่ยวดอกน้อยเลยแต่ชั้นนี้เราจะพี่น้องได้อันนี้เป็นหน่อไม้นะจ๊ะนะส่วนนี้ก็คือหน่อไม้จ้าส่วนนี้ก็นักร้องใต้ดินนะคะเห็นอะไรแต่พี่น้องเดี๋ยวเอ้ยมาหมู่บ้านนี่บ่เห็นมามันเขาก็บานน้อยขึ้นงานเราไม่น้อยน้อยจ้ะพอดีแกงแสบนะจ๊ะนะไข่เห็ดละงกเรืองจ้ะพี่น้อง
มันจะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจน้ำเนยจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องสิเมื่อแล้วเนาะคำละฝนปลาก็ได้มันเงียบน่าจะเนาะก็คลิปเพียงแค่นี้นะจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า